วัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนการสร้างปุ่มแทรกเสียงนะคะ ขั้นตอนแรกไปที่ไฟล์ New เลือก Standard ค่ะ กด Create ไปได้เลยพอกดแล้วมันก็จะอยู่หน้า Stage สีขาว แล้วก็ไปที่ไฟล์ Import to Library เพื่อแทรกรูปเข้ามาต่อไปก็ไปที่ไฟล์ Import to Library เราก็จะแทรกเสียงเข้ามาค่ะเสียงทั้งหมดที่เราจะใช้พอเราแทรกเสียงกับรูปภาพที่เราต้องการเข้ามาได้หมดแล้วก็ไปที่รูปภาพที่เราต้องการเอามาวางใส่สเตจแล้วก็จัดขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะพอเราจัดขนาดรูปภาพได้แล้วเราก็จะไปสร้างเลเยอร์ขึ้นมาค่ะให้ตั้งชื่อเลเยอร์ว่าปุ่มคำศัพท์ขั้นตอนต่อไปก็ไปที่ Insert New Symbol ค่ะแล้วก็ตั้งชื่อว่า btni ใช้เป็น button แล้วก็กดโอเคไปค่ะแล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาต่อไปก็คลิกที่ over เป็น insert keyframe down เป็น insert keyframe hit เป็น insert keyframe แล้วก็ไปที่ up แล้วก็ลบ over แล้วก็ลบค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า I เท่ากับตาในเฟรม over แล้วก็ไปที่ down แล้วก็ลบออกแล้วก็จะไปแทรกเสียงเข้ามาค่ะให้ตรงกับคำศัพท์ที่เราเขียนพอเราลากเข้ามาแล้วถ้าขึ้นขีดสีส้มตรงดาวแสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็กดแบ็กกลับแล้วก็ไปที่ไบรท์ลากมาที่สเตจจัดให้มันพอดีกับคำศัพท์ที่อยู่ในรูปภาพค่ะแล้วเราต้องมาคลิกที่ over ค่ะให้มันตรงกับคำศัพท์แล้วก็ทำแบบนี้กับทุกคำศัพท์ในรูปค่ะชื่อของซิมโบลนะคะเราจะตั้งขึ้นต้นด้วย btn ทุกอันเลยแล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่เราต้องการที่จะเลือกค่ะ
จะได้แบบนี้ แล้วก็จะมาลองกดเล่นดูนะคะ eye แปลว่าตา foot แปลว่าเท้า stomach แปลว่าท้อง tooth แปลว่าฟัน ถ้าทำตามถูกต้องก็จะได้ตามแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ